มรรคสูงค่าเปิน้นภูบันแฮงจุ่มข้าวผู้ใดฮอกทางเสียงวันที่7เดเือนธันวาคมปี2544ย้ําไว้วันหมากแตกหิมกัดกลางค่ําภายหน้างมซนเตีปก3เวงลาเซียวจึงได้ปดหออ้องตนยงกอเลตมาเจาวแฮงในยาวกวนเปิ้นตีเวงลาเซียวลาตีผู้ดฮอกว่าเป็นกวตีห,ห,หิมงมนันมีกวนมาหางกลางมกไวดด้ตีครึ่งอันฮู้จอมแต่มกนั้นแตกตื้อแม่นกวนหิมหอม8กอนันนันยง4ก่อใ4ก่ออันเตมเจแงแต่เปนนยง2ก่อว่าไหนตีเวงลาเซียวไหน แต่มิตุมิกองกงเขามาหางกลงหมากหลอกงือจอมหนไขโคแเากวนเมืองเลยกูเ้องกว่ามาจอมเนอกนยอมกวนเปนติแทงว่าอันหมกใกล้เตียกในเป็นยอนจุมยิกองกงเขามาย่อนขวัญเจ้าปหมกมีเขาเพราะว่าอปันขวัญเขาในติมหางกงหมกเออนั้นก็ยื้อตายแปดจื้อในย้อนั้นลเฮาขากวนังแต่กว่าติมาก็เลยฟังกันดิเตว่าว่าป้อมนั้นกูยจุมฮูฝ่ายจื้อในเฮ็ดให้ป้าเฮาว่าไหน